อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบธัมมิถุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังโฆมุโธขอเชิญทุกท่านน้อมกราบหลวงปู่เขียวพร้อมกันนะคะกราบกราบกราบขอนิมนต์หลวงปู่เขียวแสดงธรรมเจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะวัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของเราท่านทั้งหลายจะมีแด่พระรัตนตรัยในองค์แห่งพระพุทธเจ้าแห่งพระธรรมเจ้าแห่งพระสังฆเจ้าและก็ขอความเจริญงอกงามความไพบูลย์ในธรรมทั้งหลายจะมีแก่ญาติธรรมสัมมาปฏิบัติทุกท่านต่อไปเราก็จะได้มาร่วมกันศึกษาธรรมสนทนาธรรมกันเพื่อเป็นประโยชน์สุดที่ผลสำหรับเราท่านทั้งหลายที่น้อมระลึกนึกถึงคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าอยู่ซึ่งวันนี้ก็จะได้ นำในเรื่องของคันโทรสูตรมาเล่ากล่าวให้กับท่านทั้งหลายได้ฟังกันซึ่งมีใจความอยู่ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงสารนี้มีที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายรู้ไม่ได้แล้วที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏสำหรับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกลางกันมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่มหาสมุทรยังมีสมัยเหือดแห้งไม่เป็นมหาสมุทรแต่เราไม่กล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกลางกันมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่จะกระทำที่สุดทุกข์ได้รู้ก่อนภิกษุทั้งหลายขุนเขาสิเนรุยังมีสมัยที่ถูกไฟไหม้พินาศไปมีอยู่ไม่ได้แต่เรากล่าวไม่ได้ถึงการกระทำที่สุดทุกข์แห่งสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกลางกันมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบต้องเที่ยวไปมาอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแผ่นดินใหญ่ยังมีสมัยที่ถูกไฟไหม้พินาศไปมีอยู่ไม่ได้แต่เรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกลางกันมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่จะกระทำที่สุดทุกข์ได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสุนัขที่เขาผูกไว้ด้วยเชือกถูกล่ามไว้ที่หลักหรือที่เสาอันมั่นคง
ย่อมวิ่งวนเวียนตามหลักหรือเสานั่นเอง แม้ฉันใดปุถุชนผู้ไม่ได้สดับฉันนั้นเหมือนกันแลไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าไม่ฉลาดในอริยธรรมไม่ได้รับแนะนำในอริยธรรมไม่ได้เห็นสัตตบุรุษไม่ฉลาดในสัตตบุรุษไม่รับคำแนะนำในสัตตบุรุษย่อมตามเห็นรูปด้วยความเป็นตนเห็นตนมีรูปเห็นรูปในตนหรือเห็นตนในรูปย่อมตามเห็นเวทนาเห็นสัญญาเห็นสังขารเห็นวิญญาณโดยความเป็นตนเห็นตนมีวิญญาณเห็นวิญญาณในตนหรือเห็นตนในวิญญาณเขาย่อมเล่นวนเวียนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเองเมื่อเขาเล่นวนเวียนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ย่อมไม่พ้นไปจากรูปไม่พ้นไปจากเวทนาไม่พ้นไปจากสัญญาไม่พ้นไปจากสังขารไม่พ้นไปจากวิญญาณไม่พ้นไปจากชาติชรามรณะโศกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปาญาตเรากล่าวว่าย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์รู้ก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับได้เห็นอริยเจ้าฉลาดในอริยธรรมได้แนะนำดีแล้วในอริยธรรมได้เห็นสัตตบุรุษฉลาดในสัตตบุรุษฉลาดในสัพปริสธรรมได้รับแนะนำดีแล้วในสัพปริสธรรมย่อมไม่พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นตนไม่พิจารณาเห็นเวทนาโดยความเป็นตนไม่พิจารณาเห็นสัญญาโดยความเป็นตนไม่พิจารณาเห็นสังขารด้วยความเป็นตนไม่เห็นตนมีวิญญาณไม่เห็นวิญญาณในตนหรือไม่เห็นตนในวิญญาณอริยสาวกนั้นย่อมไม่เล่นวนเวียนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอริยสาวกนั้นเมื่อไม่เล่นวนเวียนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณย่อมพ้นจากรูปพ้นจากเวทนาพ้นจากสัญญาพ้นจากสังขารพ้นจากวิญญาณพ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปาญาตเรากล่าวว่าย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์เป็นพระสูตรที่พระองค์ทรงแสดงที่กรุงสาวัตถีในพระเชตวันตวิหารแก่พุทธบริษัทซึ่งได้ยกมากล่าวให้กับท่านทั้งหลายได้ฟังซึ่งจะให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้น้อมระลึกนึกถึงความเป็นไปของสังสารวัฏที่หาที่สุดไม่ได้นะดังนั้นสิ่งที่เราจะพึงระลึกสำนึกถึงพระธรรมคำสอนเนี่ยให้น้อมนะเข้ามาถึงความเป็นไปความเป็นมาของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนะซึ่งสังสารวัฏคือการที่
สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดาหรือสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเนี่ยผู้ท่องเที่ยวอยู่ผู้เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วแก่แก่เจ็บตายอยู่ในสังสารวัฏวนเวียนนะเราก็ให้เราระลึกนึกถึงวิถีชีวิตแห่งสรรพสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ท่องเที่ยวไปนะไม่ใช่เฉพาะแต่ในปัจจุบันชาตินะไม่ใช่เฉพาะแต่อดีตชาตินะมันจะหมายถึงหาที่สุดหาเบื้องต้นบางทีก็หาเบื้องปลายก็ไม่เห็นหาเบื้องต้นก็ไม่เจอนะก็เราท่านทั้งหลายผู้ถูกอวิชชาที่มันปิดกั้นมองไม่เห็นหนทางในการที่จะออกหนทางที่จะไปแต่บางทีเราก็หลงเพลิดเพลินมีความยินดีมีความชอบใจที่เรียกว่ามีตัณหาเนี่ยเป็นเครื่องประกอบไว้นะไม่ให้ออกนะยังหลงสำคัญว่าการมีชีวิตอยู่หรือการท่องอยู่ในโลกนะมันเป็นความสุขนะเป็นความสุขที่เกิดจากการหลงอยู่ในกามคุณอารมณ์หลงอยู่กับรูปหลงอยู่กับเสียงกลิ่นรสสัมผัสเหล่านี้เรียกว่ายินดีพอใจในกามคุณซึ่งมีตัวตัณหาเป็นเครื่องฉาบทาไว้ซึ่งมีความไม่รู้เป็นเครื่องปกปิดไม่ได้เห็นหนทางทำให้เรานั้นมองไม่เห็นตามความเป็นจริงสำคัญผิดหลงผิดอยู่นะเมื่อเราถูกอวิชชาเนี่ยคือความไม่รู้เนี่ยเขาบอกเหมือนอวิชชาเป็นฝ้าบังจักษุอยู่นะมองไม่เห็นความเป็นจริงนะเห็นกามคุณก็ดีเห็นความเห็นตัวเองก็ดีเห็นการกระทำพิธีการของตัวเองก็ดีและยิ่งไปสำคัญนั้นก็คือมีความยึดมั่นถือมั่นก็คืออุปาทานเป็นเครื่องยึดถืออยู่หรือในมหาสมุทรที่ยังมีสมัยยังเหือดแห้งไม่เป็นสหาสมุทรแต่เราไม่กล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้เที่ยวไปอยู่จนกระทำที่สุดทุกข์ได้คือเปรียบได้ดังว่าขนาดมหาสมุทรที่ว่าใหญ่ก็ยังมีโอกาสที่จะเหือดแห้งแต่ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้นไว้เนี่ยมีตัณหาเป็นเครื่องพาไปก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะเมื่อไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะหมดไปสักทีเนี่ยยังหาหนทางไม่เจอนะแต่นั้นแล้วเนี่ยเราก็พึงมาศึกษามาเรียนรู้อย่างที่เรากำลังศึกษาอยู่อะไรคือตัวอวิชชาอะไรคือความไม่รู้ตัวตัณหาที่มันเป็นเครื่องนำพาไปเนี่ยความยินดีความพอใจความไม่ยินดีความไม่พอใจเป็นเครื่องปกปิดไว้เป็นเครื่องกางกั้นไว้ในพระสูตรท่านก็จะกล่าวถึงว่าความยาวแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวอยู่บางทีเราก็มองไม่เห็น
จะสัมพันธ์ผิดในความเป็นมนุษย์ก็ดีความเป็นเทวดาก็ดีความเป็นผู้มีชีวิตอยู่ในโลกก็ดีเนี่ยเรายังหลงอยู่เรายังหลงอยู่จะด้วยอาการด้วยกิริยาอะไรก็แล้วแต่ยังสำคัญว่าชีวิตเรามีชีวิตเราต้องมีความสุขเราต้องแสวงหาความสุขอยู่เรื่อยๆประคับประคองชีวิตเพื่อต้องการที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อจะเห็นโลกเพื่อจะเห็นความสำเร็จเพื่อจะได้รับในสิ่งที่ตัวเองต้องการและปรารถนาคือมองไม่เห็นทุกข์จากการเกิดนะพูดง่ายๆยังมองไม่เห็นจะทุกข์จากความแก่ความเจ็บยังมองไม่เห็นทุกข์จากความตายนะในเรื่องของสังสารวัฏที่เราต้องการมีชีวิตอยู่มีความปรารถนาอยู่ก็เป็นเรื่องที่ใกล้นะเป็นเรื่องที่ใกล้แต่เป็นสิ่งที่เราฟังพระธรรมคำสอนเนี่ยนะอยู่เป็นประจำแต่เราก็มองไม่เห็นนะมองไม่เห็นอย่างพวกเราที่เป็นชาวพุทธนะที่นับถือพระพุทธศาสนาปฏิบัติธรรมปฏิบัติตามในหลักธรรมคำสอนนะส่วนใหญ่เราก็จะมีความปรารถนาในการที่จะมีชีวิตเพื่อที่จะต้องการประสบกับความสุขมีชีวิตอยู่ที่แสวงหาความสุขพยายามที่จะเอาชนะความทุกข์นะโดยวิธีต่างๆเมื่อเราชนะความทุกข์ได้เราก็จะมีการเสวยความสุขอยู่ฝ่ายเดียวปรารถนาในสิ่งที่ตัวตัณหามันนำพานะตัณหานำพาอย่างเราทำบุญทำกุศลอยู่ประจำเนี่ยนี่วายเว้นเนี่ยที่เราจะต้องปรารถนานะอย่างใส่บาตรทุกวันให้ทานรักษาศีลนะเราจะเห็นการปรารถนาจากพระคุณขอให้ลูกช้างมีความสุขมีความเจริญมีความงอกงามมีอายุมีวรรณะมีสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยเทินถ้าเป็นอยู่อย่างนั้นนะจะไม่ญาติโยมมีอายุนะต้องมีอายุก็แสดงว่าต้องการมีชีวิตอยู่นะมีผิวพรรณที่ผ่องใสอาจจะต้องการให้สภาพร่างกายที่มันยังอยู่ในสังสารวัฏต้องการความอ่าสวยความงดงามความเปล่งปลั่งความแข็งแรงกินดีอยู่ดีมีชีวิตที่พร้อมเพรียงนะในชาวพุทธของเราก็จะมีความปรารถนาอย่างนั้นและส่วนใหญ่แต่ละวันเนี่ยโดยเฉพาะญาติโยมทั่วไปได้แล้วที่ยังยังไม่เห็นภัยถึงการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยก็ยังมีความคิดอยู่อย่างนั้นหรือแม้กระทั่งการตายความเจ็บทั้งหลายเหล่านี้เราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เจ็บนะเพื่อต้องการรักษาชีวิตนั้นให้ประสบกับความสุขไม่ให้แก่เราพยายามดิ้นรนหาสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยยืดให้ยืดยาวยืนยาวอยู่นั่นเองนะไม่ประสบกับความเจ็บปวดไม่ประสบกับความเฒ่าชราแก่ชราแห่งสังขารร่างกายของเราเนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ยแม้แต่เรานะเข้ามาอยู่ภายใต้พระบรมโพธิแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพุทธศาสนิกชนก็จริงอยู่แต่ความปรารถนาที่จะไม่เกิดเลยเนี่ยน้อยนักนะ
ไม่มีใครเลยที่ปรารถนาจะขอจะประคุณขอให้ได้เกิดเลยในชาติต่อไปเพียงแต่เรานำศัพท์ภาษาบางอย่างนะนิพพานปัจจโยโหตุนะขอให้ข้าพเจ้าได้รู้แจ้งเห็นจริงรู้แจ้งแทงตลอดในสัจธรรมคำสั่งสอนอันให้พบเรืองแก้วขอให้แคล้ววงบานขอให้พบพระศรีอานนะในนิพพานในอนาคตการนู่นเทินนะทั้งที่ปรารถนาอย่างนั้นจริงแต่พอบอกว่าไม่ต้องเกิดแล้วนะเนี่ยบางคนก็ได้ยินได้ฟังพระสงฆ์ที่ท่านเข้าใจบางทีก็ไม่พอใจเกิดความไม่รู้ถึงว่าถ้าไม่เกิดเนี่ยจะดีแต่ก็เหมือนกับว่าแช่งไม่ให้เราเกิดเนี่ยแช่งเราให้ไปสู่ที่ไม่ดีคิดว่าการไม่เกิดเป็นสิ่งไม่ดีแต่มีนิทานปรัมปราที่เคยเล่านะยายจันทร์นะยายจันทร์ไปกราบพระไหว้พระสวดมนต์อยู่ทุกวันนะตอนเย็นเนี่ยก็นำข้าวตอกดอกไม้ไปบูชาพระที่ก็สวดมนต์ในสามเณรรูปหนึ่งสามเณรก็คงจะสงสัยว่ายายเนี่ยเวลาสวดมนต์เสร็จแล้วจะทำอย่างไรแต่ก็ไปแอบอยู่ที่ใต้ขออภัยแอบอยู่ข้างหลังพระประธานใหญ่สวดมนต์เสร็จแล้วก็ตั้งใจปรารถนาอย่างที่ว่านะโยมนิพพานปัจจโยโหตุนะขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญรู้แจ้งเห็นจริงในพระธรรมคำสอนแจ้งเต็มตลอดก็ให้เข้าถึงนิพพานด้วยเถิดนะสามเณรได้ยินอย่างนั้นก็นะพูดออกมาครั้งนึงว่ายายจันพร้อมจะไปนิพพานหรือยังได้ยินแค่นั้นตกใจหมดเลยตกใจโอ้สั่นอกสั่นขวัญหายทุกวันสวดมนต์ไหว้พระภาวนาปรารถนาหลวงพ่อไม่เคยพูดนะวันนี้ให้หลวงพ่อพูดได้ชวนไปนิพพานนะอาจารย์บอกโอ้ยังไม่พร้อมเจ้าค่ะลูกเต้าก็ยังไม่อยู่ยังไม่ได้พอมีพอกินเลยหลานก็ต้องเลี้ยงดูอยู่โอ้หมูหมากาไก่ที่บ้านก็ยังไม่มีใครดูเลยตอนนี้โอ้มันก็กลับกลายเป็นว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยก็เกิดความภาวะพะวงความลังเลและความสงสัยหรือกลัวตายนะเอาเข้าง่ายๆว่าไปนิพพานเนี่ยต้องตายแน่นอนเออต้องตายแน่นอนอาจารย์พอได้รู้สึกว่าหลวงพ่อพูดได้แค่นั้นแหละโอ้ตกใจเลยรีบกราบหลวงพ่อเดินกลับวัดเลยตั้งแต่วันนั้นไม่ยอมมาเลยอืมก็มีนิทานที่เขาเล่าไว้เปรียบเปรยไว้นะให้ฟังว่าบางทีเราก็ไม่ได้เข้าใจเลยนะไม่เข้าใจว่าอัตภาพนะความเป็นอยู่ของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอยู่แล้วมันเกิดความทุกข์ที่มีชีวิตอยู่ก็คือมันต้องท่องเที่ยวไปบางทีเราก็ไม่เข้าใจถึงหลักของพระศาสนาโดยท่องแท้เพียงแต่ว่ามีศาสนาไว้เป็นคอยบรรเทาเมื่อเจอความทุกข์พอมีความสุขเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะพอเจอความทุกข์เจอปัญหาชีวิตเราก็ค่อยเข้ามาศึกษาเข้ามาหาพระพุทธพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึกนะแต่เราไม่ได้เข้าถึงความเป็นจริงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสรู้นะว่าด้วยเรื่องอะไรนะบางทีก็ยังเข้าไม่ถึงแห่งธรรมตรงนั้น
สาเหตุที่พระผู้มีพระภาคเจ้าที่เราฟังธรรมกันอยู่และก็พูดถึงหลักของความจริงเรื่องถึงของปรมัตถธรรมเรื่องถึงสัมมาสัมโพธิแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมเอาเข้าจริงๆเราก็ยังปฏิเสธในการที่จะเดินรอยตามแห่งพระอริยเจ้าท่านทั้งหลายเพียงแต่เรามาเพื่อที่จะต้องการปลดเรื่องความทุกข์ในขณะปัจจุบันที่เราเป็นอยู่พอมันคลายทุกข์ได้จิตใจไม่กังวลจิตใจพอมีพละกำลังเราก็สลัดทิ้งถึงคำสอนก็มาประกอบอาชีพมาทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานปล่อยคว้างหาสิ่งที่ตัวเองอยากได้โดยลืมไปว่าสิ่งที่มันปรากฏอยู่ปัจจุบันที่มันมีชีวิตอยู่เนี่ยมันเป็นไปด้วยอำนาจแห่งการกระทำที่เรามีกายมีใจที่มันนำพาไปด้วยอำนาจแห่งอวิชชาอำนาจแห่งตัณหาตั้งแต่เราลืมตาดูโลกเห็นกระทบตากระทบหูได้ยินได้ฟังเนี่ยมันเป็นสาเหตุของการที่จะต้องดำรงชีวิตอยู่ไปตามอำนาจแห่งแรงของกรรมที่ทำให้เราต้องดำรงชีวิตอยู่ให้พบกับสิ่งดีบ้างไม่ดีบ้างมองไม่เห็นตามความเป็นจริงถ้าเห็นถึงความเป็นจริงอย่างที่เราฟังทำกันอยู่เรื่องของอริยสัจสี่คือความเป็นจริงรู้จักทุกข์รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์รู้หนทางแห่งความดับทุกข์รู้วิธีการดับทุกข์ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยสังสารวัฏที่เราท่องอยู่เที่ยวอยู่เนี่ยมันหาที่สุดไม่ได้หาที่สุดไม่ได้มันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไม่รู้จักจบจากสิ้นจากภพนี้ไปสู่อีกภพจากอีกภพก็ไปสู่อีกภพเพราะอาศัยความไม่รู้ที่ทำให้เกิดบาปเกิดบุญบางทีเราก็เน้นเรื่องบุญแต่เราก็ไม่ได้เน้นเรื่องว่าสาเหตุที่เราจะต้องทำบุญเพราะอะไรสาเหตุที่เราทำบาปเพราะมันเกิดจากอะไรบางทีเราก็ได้ยินแต่ฝ่ายเดียวเราต้องพยายามละบาปสร้างบุญแต่ตัวบุญเองเนี่ยมันชื่อของความสุขเราก็ได้ยินอย่างนี้แต่ความสุขที่เกิดจากบุญความสุขที่เกิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราน้อมเข้ามาดูความจริงที่ปรากฏกับตัวเราเองเนี่ยแล้วก็จะนำพาตัวเราเองเนี่ยไปสู่สัมปรายภพภพหน้าอีกยาวนานสักขนาดไหนเราก็ต้องมารู้มาเห็นมาศึกษานัยยะเห็นทางพระศาสนาว่าโลกนี้คือหมู่สัตว์สัตว์ทั้งหลายที่หลงอยู่ท่องเที่ยวอยู่เอถะปัสสะเอถะปัสสติมังโลกังราชารถุปมังยะตะพลาเวสีตันตินตินั้นโตวิชาณตังนะครับสู่ทั้งหลายจึงมาดูโลกนี้อันประดุจราชรถที่พวกคนเขาหมกอยู่แต่ท่านพอรู้หาข้องอยู่ไม่ถึงมันจะสดสวยงดงามจะมีความพิเศษพิสดารยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันท่องอยู่ในโลกอยู่แล้วเนี่ยความจริงที่เราไม่เห็นมันก็จะปกคลุมไว้แต่ถ้าเราเห็นความจริงคืออะไรคือสิ่งทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันไม่ควรมันไม่สามารถที่จะตั้งอยู่มันไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาไม่ได้มันมีความเสื่อมสิ้นมันมีความสลายไปปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเป็นผู้ไม่ได้สดับไม่ฉลาดในอริยธรรมไม่ฉลาดในสัพปริสธรรมไม่ได้รับการแนะนำย่อมเห็นตามเห็นรูปโดยความเป็นตนเห็นไหม
เห็นรูปโดยความเป็นตนเห็นตนมีรูปเห็นรูปในตนหรือเห็นตนในรูปย่อมตามเห็นเวทนาหรือเห็นสัญญาเห็นสังขารเห็นวิญญาณเป็นตัวเป็นตนสำคัญก็คือสรุปอยู่ที่ว่าเรายึดมั่นอยู่ในรูปขันธ์ในนามขันธ์นะรูปูปาทานขันโธนะยึดมั่นนี่รูปเรากายเราหัวเราหูเราจมูกเราลิ้นเรานะสิ่งทั้งหลายที่มันปรากฏจะเป็นของเราสำคัญผิดยึดผิดว่าเป็นของเราเนี่ยเห็นความเจ็บปวดเห็นความสบายเห็นความร้อนอ่อนแข็งนะเป็นเราเห็นความจำนะความจำได้ความหมายรู้บทความทั้งหลายทั้งปวงที่เราจำได้สิ่งของทั้งหลายที่เราจำอยู่เห็นสภาพแห่งความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ยเป็นของเราสภาพแห่งสังขารที่มันเป็นบาปบ้างเป็นบุญบ้างอันนี้ถ้าเราพูดถึงในแง่ของเรื่องของรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เนี่ยหรือวิญญาณขันธ์เป็นตัวเป็นตนนะสำคัญว่าเป็นของเราคือไม่เห็นแจ้งแล้วไม่เห็นแจ้งไม่เห็นตามความเป็นจริงถ้าอย่างเราเรียนรู้เรื่องของวิปัสสนาเนี่ยก็จะเห็นแจ้งตามความเป็นจริงเห็นรูปเห็นเวทนาเห็นสัญญาเห็นสังขารเห็นวิญญาณเนี่ยไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะทำยังไงถึงจะเห็นรูปไม่ใช่ตัวใช่ตนได้ทำยังไงจะเห็นเวทนาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนได้ทำยังไงถึงจะเห็นสัญญาเห็นสังขารเห็นวิญญาณไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเพราะเหตุที่เราสำคัญสิ่งเหล่านี้ผิดเรามีทิฏฐิสำคัญว่าเป็นรูปเราเวทนาเราสัญญาเราสังขารเราวิญญาณเราเนี่ยเมื่อเรายังเห็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์เป็นของเรานะเราก็ไม่สามารถจะเห็นความจริงได้นะเพราะถูกทิฏฐิถูกตัณหานำพาไปนะถูกทิฏฐิตัวตัณหานำพาไปต่อให้เกิดบุญบ้างเกิดบาปบ้างนะเพราะเราไม่รูปขันธ์มีเวทนาขันธ์สรุปแล้วก็คือเราเนี่ยเรานะตัวเราตัวฉันตัวเธอนี่แหละมันเลยทำให้เรานั้นนะเกิดการกระทำนะทำบุญอยู่บ่อยนะสภาวะแห่งสังขารขันธ์ที่มันเสพปุ้นสังขารขันธ์ที่มันจำอยู่ในเรื่องดีและเลิกอยู่ในเรื่องดีมันก็จะพาทำปรุงแต่งจิตเกิดความสุขเกิดความดียินดีเราก็จะหลงอยู่ในเรื่องของบุญว่าเรามีดีมีสภาพภายนอกนะพบสิ่งเห็นสิ่งดีได้ยินสิ่งดีรับรู้ในสิ่งดีนะหรือเจริญนั่นเองก็ได้ง่ายเจริญอยู่ในโลกธรรมยังมองไม่เห็นนะทีนี้มันก็จะมองไม่เห็นสิ่งที่มันเสื่อมสลายมันก็จะติดอยู่ติดอยู่แต่เอาก็จริงเนี่ยถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงเห็นรูปมันไม่คงที่เห็นรูปมันบังคับบัญชาไม่ได้เห็นรูปนะมันเสื่อมสิ้นสลายไปเห็นรูปมันเป็นเพียงแค่ลักษณะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะสักแต่ว่านะอาการปรากฏของรูปขันธ์เท่านั้นอย่างนี้แหละเราจะไม่ได้ยึดมั่นเราจะไม่ได้สำคัญผิด
เราจะไม่ถูกทิฏฐิและตัณหาเข้าไปฉาบทาและนำพาเข้าไปหรือตัวเวทนาเองก็ดีสัญญาเองก็ดีสังขารวิญญาณเองก็ตามเนี่ยถ้าเราเข้าไปเห็นไปรู้ตามความเป็นจริงมันก็จะถ่ายถอนนะทำยังไงเราจะไปเห็นตัวขันธ์ตัวตนตัวเราเนี่ยมันเป็นทุกข์หรือมันเป็นอนิจจังหรือมันเป็นอนัตตาได้อย่างไรแต่ทั้งที่เราเองก็อาศัยร่างกายอยู่ก็ต้องอาศัยการฟังเป็นเบื้องต้นฟังนะเรื่องของปรมัตถธรรมนะที่มันเป็นความจริงไม่ติดอยู่ในบัญญัตินะเห็นสภาวะแห่งตัวปรมัตถธรรมคือสภาพกายใจเนี่ยโดยสภาวะแห่งความเป็นจริงอย่างที่พระอนุรุทธาจารย์ท่านได้กล่าวว่าตถาวุตตาพิธรรมัฏฐาจตุตาปรมัตตโตจิตตังเจตสิกังรูปังนิพพานเมติสัพพทาว่าโดยตามความเป็นจริงแล้วโดยสภาวะแล้วเนี่ยเราก็มีแค่จิตเจตสิกมีรูปนะหรือนิพพานก็หมายถึงว่าสภาวะธรรมทั้งหลายก็จะแบ่งออกเป็นส่วนรูปอย่างหนึ่งส่วนจิตอย่างหนึ่งส่วนเจตสิกอย่างหนึ่งหรือจะพ้นจากรูปขันธ์นามขันธ์นะได้ก็คือนิพพานก็คือไม่ได้ข้องแวะมีจิตใจที่พ้นแล้วนะซึ่งรูปขันธ์นามขันธ์ไม่ยึดไม่ถือเรียกว่าสัพปาทิเสสนิพพานเนี่ยการเข้าถึงนิพพานแต่เวญจขันธ์นั้นยังอยู่ฉะนั้นการที่จะเข้าไปรู้ถึงสภาวะความเป็นจริงก็ต้องหมั่นเจริญภาวนาเจริญวิปัสสนาและเลิกรู้สึกตามแนวแห่งสติปัฏฐานท่านจึงกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนพระอริยสาวกผู้ได้สดับนะแล้วส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับได้เห็นอริยเจ้าฉลาดในอริยธรรมได้รับแนะนำดีแล้วในอริยธรรมได้เห็นสัตตบุรุษฉลาดในสัตตบุรุษได้รับแนะนำดีแล้วในสัตตบริสธรรมย่อมพิจารณาเห็นรูปโดยความย่อมไม่พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นตนเห็นไหมเราเจริญภาวนานะเดินยืนนั่งนอนกินดื่มพูดคิดนิ่งอยู่โดยเห็นแค่เพียงสภาวะอาการนะพิจารณาอย่างนี้โดยความไม่เป็นตัวตนนะปราศจากตัวตนไม่พิจารณาเห็นเวทนาโดยความเป็นตนไม่พิจารณาเห็นสัญญาโดยความเป็นตนไม่พิจารณาเห็นสังขารโดยความเป็นตนไม่พิจารณาเห็นวิญญาณโดยความเป็นตนไม่เห็นตนมีวิญญาณนะไม่เห็นวิญญาณในตนหรือไม่เห็นตนในวิญญาณอริยสาวกนั้นย่อมไม่แล่นเวียนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอริยสาวกนั้นเมื่อไม่แล่นวนเวียนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณย่อมพ้นจากรูปพ้นจากเวทนาพ้นจากสัญญาพ้นจากสังขารพ้นจากวิญญาณพ้นจากชาติความเกิดชราความแก่มรณะความตายโศกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปาญาตเรากล่าวว่าย่อมพ้นจากทุกข์อันเนี้ยนะถ้าเราพิจารณาแล้ววางแล้วซึ่งความยึดถือไม่มีแล้วซึ่งทิฏฐิไม่มีแล้วซึ่งตัณหานะโดยความยึดมั่นถือมั่นแล้วเนี่ยเราก็นะพ้นแล้วนะพ้นแล้วจากการถูกพันธนาการจากกายจากใจถึงมีอยู่แต่เราก็สักแต่ว่ามีสักแต่ว่ามีนะฉะนั้นเมื่อเรา
พ้นจากเครื่องบรรณาการแล้วการที่จะท่องเที่ยวอยู่นะท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนะตามลำดับแห่งการประหารของกิเลสนะที่เราทนหารได้มากนะประหารได้น้อยหรือประหารในที่สุดเลยจะเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีหรือที่สุดแม้เป็นพระอรหันต์ก็หมดเยื่อใยแล้วนะจากเครื่องพันธนาการทั้งหลายเราก็จะพ้นแล้วซึ่งการต้องเวียนอยู่ในสังสารวัฏซึ่งหาที่สุดไม่ได้ดังนั้นเราฟังธรรมเราศึกษาธรรมมาก็ต้องเห็นที่สุดนะเห็นที่สุดแห่งทุกข์เห็นความสุขอันแท้จริงคืออะไรคือการปราศจากนะการเป็นทาสของกิเลสนะการไม่หลงไปการยึดถือไว้ในสภาพร่างกายจิตใจหรือในขันธ์ทั้งหลายที่เรามีอยู่นะมันเจริญสติถึงแม้ว่ามันประหารไม่ได้แต่เราเข้าใจถึงการทำงานของกิเลสโดยมีสติและเลิกรู้สึงรูปขันธ์นามขันธ์ด้วยความเป็นจริงไม่คล้องแวะไม่สำคัญผิดนะไม่ยึดถือเนี่ยมันก็จะผ่อนคลายได้นะความไม่ยึดถือโดยอนุบาลตามก็ยังดีคือเห็นตามถึงแม้ว่าในขันธสันดานของเรามันยังมีกิเลสหมกอยู่แต่โดยการศึกษาการฟังอยู่สม่ำเสมอการน้อมใจไปสม่ำเสมอการพิจารณาสม่ำเสมออีกเรื่อยๆก็ทำให้เรานั้นเห็นทุกข์ของการเป็นอยู่เห็นทุกข์ของการเกิดแก่เจ็บตายอยู่นะก็จะทำให้เรานั้นได้ผ่อนคลายได้เป็นระยะเป็นระยะอันวันนี้ก็คงร่วมสนทนากับญาติโยมไปแต่เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญทั้งหลายจงมีแก่ญาติธรรมสมมาปฏิบัติทุกคนทุกท่านเทินขอเจริญพร